สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวอสซ่าสวัสดีครับต้อนรับเซาไซด์นะคะเข้าสู่นิวทีวีของเราค่ะก่อนอื่นเลยให้แนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยสมาชิกของเรา3คนมีใครบ้างผมอีกนะครับเซาไซด์ครับครับผมต้องทูพีครับผมครับท็อปครับดีเจท็อปฮะที่เป็นคนควบคุมนะคะจังหวะเพลงที่แท้สแครชนะคะก่อนอื่นเริ่มเลยเพลงยังไม่พูดเลยตอนนี้ยอดวิวได้ข่าวว่าเยอะมากแล้วตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วคะเราปล่อยมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าประมาณ 200,000 วิวครับก็ถือว่าเยอะสำหรับเพลงฮิปฮอปที่เป็นแนวอันเดอร์กราวด์แบบนี้ครับก็เลยได้ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเขาเปิดกว้างมากขึ้นนะคะแล้วก็เซาไซด์เชื่อว่าเป็นขวัญใจใครหลายๆคนเรา2 คนก็ใช่นี่ SS เมื่อกี้เราฝึกนะแน่นอนเฟรดดี้ไปเรียนต่อเหงาไหมก็มีครับก็รู้สึกว่าแปลกๆช่วงแรกๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ดีที่มีดีเจท็อปนะครับกับอีกที่ถ้าใครดูคอนเสิร์ตที่ติดตามเคยดูโชว์พวกเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วก็ยังดีที่มีทีมนะฮะที่ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็มีเพลงใหม่เวลาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็จะเจอพวกเรา3 คนก็ยังดีฮะยังมีเพื่อนอยู่ก็ยังไม่เหงาขนาดนั้นยังไม่เหงาขนาดนั้นแต่เห็นบอกว่าเฟรดดี้เนี่ยเขาไปเรียนต่อแต่ว่าในอัลบั้มเห็นบอกว่าครั้งนี้จะทำเป็นอัลบั้มเดี่ยวแต่ว่ายังมีเฟรดดี้ร้องอยู่ด้วยก่อนไปก็ได้ฝากเพลงไว้เหมือนกันถ้ากลับมาก็ยังจะร่วมงานกันอีกไหมคะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูเฟรดดี้ให้ทุกอย่างมันลงตัวด้วยเวลาด้วยหลายๆอย่างแล้วเนื้อหาของเพลงยังไม่พูดเลยเนี่ยพูดถึงอะไรบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพูดว่ายังไม่พูดเลยแต่ว่าในเพลงคุณพูดหมดเลยใช่ครับจริงๆแล้วมันเป็นนิสัยเหมือนนิสัยคนไทยเวลาโชว์ออฟหรือเวลาบ่นอะไรแล้วก็จะลงท้ายด้วยแบบยังไม่พูดเลยแบบขนาดแบบเมื่อวานนะฉันขนาดเราดีอย่างนี้เรายังไม่พูดเลยทั้งโชว์ทั้งบ่นเพลงนี้ก็เหมือนเป็นการเป็นเพลงโชว์เพลงบ่นว่าหายไปไหนมาไปทำอะไรมากลับมาโซโล่นะฉันเจ๋งขนาดนี้ซาวใหม่มีพี่ขันมาแต่ยังไม่พูดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้มีพี่ขันเงินมาช่วยด้วยมาเป็นโปรดิวซ์ครับผมมาเป็นโปรดิวซ์ในนามแบงนะครับกับคีซี่แล้วก็รวมถึงร้องท่อนฮุกให้ด้วยครับคราวนี้สำหรับจังหวะเพลงค่ะเห็นบอกว่ามันมีความเป็นแบบทรัปหลายๆคนอาจจะงงว่าเป็นไงดิจิตอลก็คือทรัปเนี่ยฮะจริงๆมันเป็นก็คือฮิปฮอปเนี่ยแหละแต่เป็นสมัยใหม่ด้วยซาวที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นซาวสมัยใหม่เป็นแขนงหนึ่งของดนตรี EDM นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นการเด้งๆหน่อยเด้งๆแบบฮิปฮอปใช่ครับแล้วสำหรับการทำงานครั้งนี้ค่ะMV เห็นบอกว่าไปบ้านพี่เวเลยใช่ไหมไม่ใช่เป็นร้านเป็นร้านอาหารเป็นร้านชื่อร้านน็อกนะครับอยู่ทองหล่อเป็นร้านที่เป็นร้านอาหารกับร้านสเนคเกอร์ขายรองเท้าอยู่ด้วยกันสเนคเกอร์คาเฟ่นะใช่เป็นสเนคเกอร์คาเฟ่ที่แรกของโลกนะครับก็ล่าสุดเพิ่งได้ลงเว็บไซต์ชื่อดังของอเมริกาด้วยชื่อ Hypebeast เขาก็ลงเกี่ยวกับร้านนี้ซึ่งเราก็โชคดีได้ไปถ่ายเป็น MV แรกที่แรกเลยนี่เรียกไปเปิดซิงเลยเปิดซิงทั้งซิงทั้งแรปเลยนี่แล้วคุณท็อปล่ะคะเป็นไงบ้างมาเพลงนี้ยากไหมเป็นไงฮะที่ได้มาร่วมงานเอาจริงผมว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงซาวผมว่าซาวมันดีมากอยู่แล้วครับใหม่นะใหม่มากสำหรับผมว่าสำหรับฮิปฮอปไทยเลยเป็นซาวที่แบบว่าใหม่มากผมชอบมากครับเพลงนี้ซาวมันดีมากแล้วก็เนื้อร้องทำนองทุกอย่างผมว่ากลมกล่อมครับกลมกล่อมได้โยกกันตัวเองก็ชอบแต่ว่าเดี๋ยวก่อนมันมีเซอร์ไพรส์อันนึงเห็นบอกว่ามีถ่ายในรถไฟฟ้า BTS ด้วยแล้วแบบเท่มากเลยได้ดูป่ะฮะได้ดูจริงๆแล้วเราเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับก็คือเพลงนี้ยังไม่พูดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงสตรีทซิงเกิลคือจะไม่ใช่เพลงที่แบบว่าคนทั่วไปฟังอ่ะเป็นแบบเพลงไม่ได้เพลงตลาดนะครับทีนี้เราก็เลยกลับมามองว่าแทนที่เราจะแบบไปโปรโมทเหมือนทั่วไปเราน่าจะมาโปรโมทอะไรแบบวิธีแบบสตรีทวิธีแบบตามท้องถนนเราก็เลยใช้อินสปายมาจากเหมือนเวลาคนที่แรปในซับเวย์ที่นิวยอร์กอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาเล่นกับรถไฟฟ้าบ้านเราอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่าแฟลชม็อบแต่อันนี้เป็นแบบว่าฮิปฮอปม็อบอะไรแบบนั้นครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟรีสไตล์ไซเฟอร์อะไรอย่างนี้เราก็ได้ไปใช้ใครก็อยากก็เข้าไปดูได้ครับเซิร์ชว่า YMPL ได้เพิ่งลงเมื่อวานเลยนี่ฝากหน่อยค่ะสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะครับก็ YMPL นะครับยังไม่พูดเลยนะครับ 2P Southside featuring Bang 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 นะครับก็เข้าไปติดตามนะครับมิวสิกวิดีโอตอนนี้ก็ยอดขึ้นเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใครที่ชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะแฟนฮิปฮอปเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ไหนเอ่ย
เว็บไซต์สำหรับ เว็บไซต์ information สำหรับ information นะครับ titanium.biz นะครับเป็นเว็บไซต์ของไทเทนะครั ทั้ บ ง ทุกอ โช ย่าง ว์นะฮะตารางโชว์ Yes, ตาราง sir. โปรโมททุกอย่างแล้วก็ดาวน์โหลดหรือว่า Instagram Facebook ชื่ออะไรเอ่ย ก็ติดตามได้นะฮะ Southside PK ฮะ Yes Instagram Facebook ทุกอย่างชื่อเดียวกันหมดแล้ว Twitter ด้วยนะครับ ใช่ครับ Southside PK ติดตามได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับตารางโชว์เดี๋ยวรู้สึกว่าเดือนนี้พวกเรามีโชว์ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยก็เข้าไปติดตามแล้วไปเจอกันได้ครับ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ3หนุ่ม Southside นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้ไปฟังเพลงยังไม่พูดเลยกันค่ะ Go และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะเสื้อผ้าค่ะจากจินวอเดอร์วิกนะคะ Adidas แล้วก็ Mini Dress ค่ะ พวกเราทั้ง 5 คนลาไปก่อนนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเขายังไม่พูดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Southside. Two piece. Yes, you ain't ready for the six man. They like I'm on the loudy. What pretty? Champagne supernova, baby. S yes, we cool, yeah. The sound of day we doing this. Let them say it, let them say it. That's the same old shit. I put the tongue lost and cool with. Put your hands up, high the Southside. You know we back in the game. The club compact, we got some dang. See the thang, carry your back, you understand? If you think IG, we can follow. You live once, that YOLO. Being in the market solo, you know. You're cool, let's see what I'm for. Happy when I could be known by. สาก็มันจะไปยังโซนจะชูกันก่อนยังไม่พูดเลยเด็กเขาถามว่าโมเปล่าร้านที่โฟล์โมเปล่าแต่ก็ดำทูบิโชว์เรื่องที่คุณเจ้าห้องน้ำเดโมเนี่ยยังไม่พูดเลยเสร็จที่ไหนอ่ะสายยังมาทักว่าไหวป่ะเดินมาชนไหลบอกสาวใส่ใช่ไหม I'm like what I said was cool กับทูเป็นดาวแพงขนาดผมพูดยังเหมือนแรปแต่ขอถ่ายรูปที่ทุกประเทศแท้ยังกันดูตั้งในช่วยก็ดูหน่อยเด็กผู้ใหญ่ก็ถามมาดูอะไรถ้าไม่ใช่ไปได้ยังมาทุ่งไอ้ทูเด็กแรปเนี่ยยังไม่5 a.m. conversation, yeah, we hit that bright lights and got right on. Yeah, they prove, yeah. The sound of day we doing this. Let them say, cause that's the same old age. Yeah, they prove, yeah. I put the tongue lost a cool win. Put your hands up high, cause Southside we doing big. Oh, we got IG in the house. What up, DJ TOB? We doing big. 2P, it's Southside. I say, Titanium Southside model, what the hell they pull it? So pull it, hey, that's what they pull it. Say pull it, hey pull it. No, can't stop me now, no. CB, we back around, yo. Now lady, go, got them learn, now let's get the model, hustling, not having time, but now the time's right. ลงมาในแสงสีในลามไลท์ผู้ใหญ่บอกกันแต่หอมปากหอมคอแต่ซอย3 ของมาดามมา Yeah, we calling get wasted มันอยากจะพอ so aggressive สาวๆมารอพร้อมกัน AK คนเคยทั้งคอแล้วมันต้องแบบนี้ดิวะสาวบอก go hard and going home บอกกลับบ้านก็จะละมอนไหนใครพอแต่ here we go your hands up The sound of day we doing this Let them say cause that's the same old age ยังไม่พูดหากพอจะท้องlost a cool grip Push your hands up hands outside we doing this Let's go pull it now pull it it's outside but get me pull it say pull it